เลยขึ้นมาแล้วมาแล้วขึ้นมาแล้วไปเลยกระโดดขึ้นคืออะไรวะโดดโต้ขึ้นเนี่ยโอ้เก่งหลุดพรึบอยู่ตรงนี้ไม่ร้อนนะเย็นอ่ะขึ้นกระโดดเชือกเลยแล้วก้าวแบบไม่ร้อนนะอยู่เนี่ยเย็นเพราะว่ามีร่มสะท้อน UV อยู่เนาะใช่ว้าวน้ำเริ่มขึ้นแล้วบรรยากาศน้ำทะเลเปิดอีกอะดึงขาเกงขึ้นได้หน่อยขาเกงแม่มันหลุดพออีกข้างหนึ่งไม่ต้องพับหรอกแค่ดึงมันย่นขึ้นมาก็พอแล้วแล้วข้างนี้พับเอาลงแล้วก็ดึงขึ้นมาใหม่มาแล้วคลื่น ตอนเด็กๆเรามีจรวดแบบนั้นด้วยนะมันพังไปแล้วนั่นน่ะเอาขาใส่เข้าไปมั้งเจ้าหัวกลมนี่ดิตื่นเต้นใหญ่เลยน่ะนี่ไงเขาก็โดนเหมือนกันขึ้นยักษ์มาก็พี่ไม่ได้เล่นด้วยวะขึ้นยักษ์เวลามันวิ่งมามันกระแซะเสร็จเขาก็ลงกระแสเสร็จเนี่ยจะดูนะหนูจะทำตัวแบบอ่อนๆแล้วขึ้นมันจะทำให้หนูตกขึ้นใหญ่มาแล้วมาละว้าวหนูขึ้นมาแต่ละลูกสูงแล้วน่ะขึ้นมาแรงขึ้นแล้วพอมันมาตรงขอบหาดมันจะต่ำลงแต่เวลามากลางทะเลมันจะม้วนมาเลยนะน้องน่ารักอ่ะเก็บเศษกระดาษทิ้งหน่อยแอมซองบุหรี่เก็บไว้เดี๋ยวเอาไปทิ้งมาอีกซองแล้วมั้งน่ะนะแอมมันไม่สวยงามเห็นเปล่านู่นน่ะ
บเร็วๆเย้โหถ้าพ่อมาพ่อคงพาไปลอยคออยู่นะขึ้นแรงสวย อยู่ดี